มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับสนใจการทำกระบะปลูกแบบยกพื้นที่ครูได้นำเสนอไปแล้วเมื่อประมาณ2สัปดาห์ก่อนแล้วก็ได้สอบถามเข้ามาว่าดินที่ใช้ในการเอามาใส่ในกระบะปลูกเนี่ยประมาณกี่ถุงโชคดีนะครับที่ครูทำคลิปเอาไว้ระหว่างที่มีการตักดินใส่เพราะว่าครูจะทำคลิปต่อเนื่องเรื่องของการปลูกนะครับก็เดี๋ยวมานับกันดูแล้วกันว่าครูใส่ดินประมาณเท่าไหร่แต่ครูไม่ได้ซื้อเป็นถุงนะครูปรุงดินเองแล้วครูก็ตักเป็นบุ้งกี่นะครับตรงนี้กี่บุ้งกี่และอันใหม่ตรงนู้นว่าจะใช้เท่าไหร่เดี๋ยวลองนับกันดูเองนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาหมายความว่าถ้าคลิปนี้ไม่ยาวเกินไปนะครับครูก็จะตักดินใส่ตรงนี้เลยแล้วก็จะนับด้วยว่ามันใช้ไปกี่บุ้งกี่นะครับซึ่งขนาดมันไม่เท่ากันเราไปทำกันเลยดีกว่านะครับ ครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบะปลูกนะครับก็มีเพื่อนอยู่ท่านหนึ่งบอกว่าอยากให้ใส่ดินให้ดูหน่อยว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างก็วันนี้เอามาใส่ให้ดูแล้วนะครับก็ตั้งใจว่าจะทำให้เสร็จซะก่อนหมายถึงว่าทำหลังคาให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยเอาดินใส่เอาเพื่อนๆบอกงี้ก็เอาใส่ซะเลยสรุปว่าได้กี่บุ้งกี่ครับตอนหนึ่งกระบะนับได้เท่าไหร่ได้เท่ากันเปล่าไม่รู้นะบางทีอาจจะงงว่าเดี๋ยวครูตัดไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีไม่เป็นไรเนาะแต่สำหรับวันนี้ครูจะไปตัดใส่กระบะนู้นนะครับกระบะนู้นน่าจะเยอะกว่านะเพราะหนึ่งความสูงของกระบะสูงกว่านะครับแล้วก็ความกว้างกว่าแต่ความยาวแคบกว่านิดนึงนะครับใกล้เคียงกันไปทำกันเลยครับนี่เป็นกระบะดินที่ครูปรุงเอาไว้แล้วนะครับจริงๆแล้วมันเป็นแปลงปลูกเปอร์มาคันเจอร์ดินดีมากนะครับองค์ประกอบของการปรุงดินของครูมี4ส่วนมีอะไรบ้างนั้นคลิกขึ้นไปดูเองนะครับพอยังโอเคดูสิยังไม่พออย่ายุบตัวอีกเยอะโอเคเนาะได้ประมาณนี้ก่อนต่อ
ท่าไหร่แล้วพอยัง น่าจะพอหรือยังก็เกือบเต็มกระบะแล้วนะครับถ้าใครจะใส่เพิ่มกว่านี้ก็ได้หรือใครจะไม่ใส่ไปกว่านี้ก็ได้หรือรอให้ดินยุบก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันเพิ่งจะลงใหม่ๆก็ยังไม่ยุบก็กี่แล้วล่ะดูตามสภาพนี่นะครูว่าน่าจะพอนะสำหรับครูนะน่าจะพอก่อนแล้วเดี๋ยวก็ถ้าเกิดยังมันยุบลงไปยังไงก็ค่อยมาเติมทีหลังกี่แล้วไม่รู้ นะครับโอเคนอกจากที่จะมารับชมเรื่องของการตักดินใส่กระบะแล้วเนี่ยครูอยากจะให้ความรู้อีกสักนิดนึงในเรื่องของการปรุงดินนะครับเพิ่มเติมไม่ใช่เพิ่มเติมก็คือทบทวนของเก่าว่าครูปรุงดินในสูตรอะไรบ้างดินของครูนะครับก็แล้วแต่ว่าจะปลูกอะไรถ้าเป็นพวกปลูกผักเนี่ยครูจะใช้ดินถ้าเป็นดินเก่าจะใช้ดินเก่าเนี่ย3 ส่วนแต่ถ้าเป็นดินใหม่จะใช้2 ส่วนนะครับแล้วก็แกบดิบหรือแกบเผา1 ส่วนถ้าแกบดิบกับแกบเผาใช้ร่วมกันก็แกบดิบครึ่งส่วนแกบเผาครึ่งส่วนนั่นเป็น1 ส่วนแล้วก็จะมีขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันคือกลุ่มรักษาความชื้นถ้ามีขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ใช้ขุยมะพร้าว1 ส่วนหรือถ้ามีมะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับแบบนี้ก็ใช้1 ส่วนแต่ถ้าทั้ง2อย่างปนกันก็ใช้อย่างละครึ่งส่วนคือขุยมะพร้าวครึ่งส่วนมะพร้าวสับครึ่งส่วนนะครับแล้วก็ปูนขาวหรือปูนโดโลไมต์หรือปูนอะไรก็ได้ที่จะปรับสภาพดินให้มันมีฤทธิ์เป็นกรดน้อยลงอันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะแต่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็จะมีที่สำคัญเลยก็จะมีปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักก็ใส่ครึ่งส่วนหรือใส่1 ส่วนเลยก็ได้นะครับก็แล้วแต่ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครที่จะอยากดูรายละเอียดเรื่องของการปรุงดินที่ขึ้นไปดูด้านบนได้นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจไต่ถามกันเข้ามาก็น่าจะได้คำตอบแล้วเนาะคลิปหน้าอย่าพลาดเชียวนะครับท่อ PVC ยังสามารถสร้างไอเดียอะไรได้อีกหลายอย่างนะครับครูจะแนะนำให้ดูในคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทุกคลิปเลยนะครับที่ท่านเข้าไปชมกดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนสนิทมิตรสหายของท่านและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยกดตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับนี่ครับนับได้กระบะหนึ่งกี่บุ้งกี่นะครับแล้วเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะไปทำตรงกระบะนู้นเดี๋ยวครูจะตักดินใส่กระบะมุดกระบะนู้น